พระพรณโบราณเมื่อหลายพันปีมาแล้วหลังจากเทพเจ้าเสือได้ขึ้นเป็นราชาที่ยิ่งใหญ่ปกครองเพื่อขาองค์พระก็ทรงมอบอำนาจทางสูงให้พี่ชายช่วยดูแลโพไซดอนรับอำนาจควบคุมและปกครองสรรพสิ่งในมหาสมุทรรวมถึงพวกผีปีศาจในทะเลและชื่อของพระองค์ได้ทรงรับขนานว่าสมุทรเทพขยายโลกเทพโพไซดอน
Thank you.